วัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับเป็นเครื่อง Mic Max นะครับก็มีหลายระบบนะครับเป็นเครื่อง Mic MMA แล้วก็ติ๊กนะครับติ๊กด้วยหรือเปล่าน่าจะใช่เนอะมีหลายระบบเลยนะครับเครื่องนี้บอกมาในการที่เปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดเพราะว่ากำลังทำอยู่ดีๆนะครับกำลังใช้งานอยู่ดีก็ตกน้ำประมาณนั้นนะครับพอตกน้ำเสร็จก็เงียบเลยแล้วก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษเจ้าของไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่รับเครื่องมานานแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับเพราะว่าติดภารกิจทั้งติดเรื่องร้านเรื่องซ่อมเรื่องที่สถานที่ซ่อมต่างๆนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับเปิดแล้วเรียบร้อยแล้วนะเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะแล้วก็มาดูไฟด้านหลังตรงนี้นะครับเปิดนะ3 2 1เปิดแล้วก็เงียบเลยนะครับพัดลมไม่ติดหน้าจอไม่แสดงผลอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับว่าจะซ่อมได้ไหมถ้าน้ำตกน้ำก็น่าจะพังเสียหายเยอะเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวดูข้างในกันครับมาดูส่วนประกอบด้านในของบอร์ดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นบอร์ดเล็กๆนะครับมีทั้ง3ระบบเลยนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นC filter นะครับ C 450โวลต์ไฟชุดไฟ220โวลต์นะครับก็จะผ่านในส่วนของสายสีแดง2เส้นนี้นะครับเป็น AC line เข้ามานะแล้วก็จะมาเข้าที่วงจรไดโอดบิดนะครับจากไดโอดบิดก็จะมาที่คาปาซิเตอร์2ตัวนี้นะครับซึ่งผมพลิกดูด้านหลังแล้วนี่ก็มีรอยไหม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลักษณะมีน่าจะเป็นเจ้าของนะครับที่ถอดซ่อมแล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ลักษณะนี้นะยกเยกนะครับคงต้องถอดออกมาแล้วก็ไล่ดูวงจรหน่อยนึงนะครับแล้วก็ไฟจะเข้ามาที่หลักเซอร์วิสซึ่งผมดูผ่านๆนะอันตรงนี้ลายวงจรนะครับลายวงจรน่าจะขาดนะเพราะฉะนั้นไฟไม่น่าจะไม่เข้าอยู่แล้วนะครับน่าจะไม่เข้านะน่าจะมีปัญหานะอาจจะช็อตแล้วระเบิดอย่างรุนแรงครับจนลายปิ้นขาดทะลุไปเลยแล้วก็ส่องดูเบอร์ AC นี่ไม่เจอเบอร์ AC เลยครับไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเลยก็จะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันซึ่งคิดว่าสวิตชิ่งน่าจะพังนะครับเราอาจจะใช้ power pack หรือว่าชุดอย่างอื่นทำสวิตชิ่งแทนนะครับแล้วก็จากนั้นไฟ300โวลต์นะครับได้จากC filter ตรงนี้นะครับก็จะเป็น300โวลต์ผ่านหลักสวิตช์เข้ามาก็จะมาที่หม้อแปลงสวิตชิ่งแล้วก็มาทำไฟที่ IC switching ตรงนี้นะครับจากนั้นก็จะส่งออกไปที่ไดโอด4ตัวนี้นะครับ4หรือ5ตัวนี้นะโดยประมาณนี้ตรงนี้น่าจะเป็นชุดไฟ24โวลต์นะครับอาจจะเป็นบวก24โวลต์นะครับแล้วก็ลดทอนแรงดันลงไปชุดหนึ่ง24โวลต์นี่อาจจะไปที่พัดลมแล้วก็24โวลต์นี่อาจจะแปลงลงไปให้เหลืออยู่5โวลต์แล้วก็15โวลต์เราสังเกตว่าเราจะไม่เห็นชุดวงจรไดร์หรือว่าวงจรกำเนิดสัญญาณพัดต่างๆนะครับเพราะว่าน่าจะอยู่ที่แผงด้านหน้านะแผงคอนโทรลด้านหน้านะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราจะซ่อมในส่วนนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็มาวัดไฟด้านนี้ดูนะครับแต่ที่แน่คือเดี๋ยวผมจะแกะดูเจ้าตัวคาปาซิเตอร์แล้วไล่วงจรดูหน่อยนะครับโอเคครับต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดคาปาซิเตอร์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพบร่องรอยนะครับตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับขั้วบวกที่จะวิ่งเข้ามาที่หลักเซอร์วิสตรงนี้น่าจะหลุดนะเพราะว่าลายวงจรขาดทะลุไปเลยครับถามว่าต่อด้านบนได้ไหมก็จะลำบากตรงนี้เพราะว่าถ้าต่อตรงนี้นี่ตรงนี้ครับตรงนี้น่าจะเป็นขั้วด้านนี้กลัวจะโดนกับตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต่อนี่เราก็ต่อด้านล่างตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ต่อมาที่หลักสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับต่อตรงๆโยงสายมาด้านนี้นะครับเพราะว่าจากด้านบนก็เข้าตรงนี้นะครับประมาณนี้นะต่อแล้วนี่จะระเบิดเลยไหมไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่วัดดูเนี่ย IGBT ก็ไม่ได้ช็อตนะครับเราก็ถ้าลักษณะนี้เราก็ควรจะถอด IGBT ออกนะครับแต่ว่าผมวัดดูแล้ว IGBT เขาไม่ได้ช็อตนะครับอาจจะตกน้ำตรงนี้แล้วระเบิดในส่วนนี้นะครับแล้วก็ขาดออกไปเลยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกัน IC ภาคจ่ายไฟนี้จะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมต่อไฟ300เข้ามานะครับต่อเสร็จแล้วก็ใส่คาปาซิเตอร์เข้าไปส่วนตัวนี้คงต้องปิดไว้นะครับหาเทปหรือหากระดาษกาวมาแปะปิดนะครับเพราะว่าจะเจอกับส่วนนี้พอดีนะ
ก็ต่อด้านบนไม่ได้ต้องต่อด้านล่างนะครับต่อกันนะครับหลังจากที่ผมต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่คาปาซิเตอร์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็หาฟิล์มที่กันความร้อนนะครับก็เรากันช็อตด้วยนะส่วนด้านหลังครับก็ผมใช้ลวดหรือว่าใช้ขาตัวด้านทานนะครับต่อจากขั้วบวกมาถึงไอ้เจ้าตัวหลักสวิตช์นี่เลยนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาในส่วนนี้นะครับยังไม่ได้ลองเลยนะคราวนี้เรามาทดลองกันครับจะเป็นยังไงก็จะระเบิดเลยไหมก็ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่า IGBT ผมก็ไม่ได้ถอดแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณไปด้านนู้นนะครับไม่มีสัญญาณมาสั่งการเลยนะต้องลองดูว่าภาคใช้ไฟทำงานได้ไหมตรงนี้น่าจะเป็นไฟ24นะครับเป็นไฟที่มาหาพัดลมนะครับตรงนี้นะมันเป็นขั้วพัดลมนะครับก็เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับอาจจะทำงานได้เลยหรืออาจจะเงียบนะครับถ้าเงียบก็ภาคใช้ไฟนะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็นภาคใช้ไฟจะแก้ปัญหายังไงนะครับเพราะว่าตัว IC นี่ไม่รู้เบอร์เลยนะครับเบอร์ก็น่าจะส่องไม่เจอนะครับน่าจะถูกลบหรือขูดออกไปแล้วนะครับก็ดูกันใต้หน่อยโอเคเดี๋ยวเราต่อผ่านปลั๊กกันระเบิดนะครับถ้าเปิดแล้วพัดลมหมุนก็น่าจะโอเคนะเพราะตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับตัวระบบคอนโทรลด้านหน้านะครับตัวนี้ส่งมาที่ตัวดิสเพย์หรือว่าตัวคอนโทรลด้านหน้าด้วยนะครับเป็นไฟอาจจะไฟ24โวลต์ไฟ15โวลต์แล้วก็ค่อยลดทอนลงไปอยู่ในส่วนของไอตัวแผงหน้าของเขานะครับลองดูครับลุ้นกันนะครับจะเป็นยังไง3 2 1เงียบนะครับเงียบเลยนะเงียบไม่มีไฟเข้ามาสวิตช์ผมก็เปิดแล้วนะครับสวิตช์ก็เปิดเรียบร้อยแล้วมีไฟมาไหมคาปาซิเตอร์ตรงนี้คือหลักเซอร์วิสนะถ้ามีไฟ300เข้าก็สวิตชิ่งน่าจะมีปัญหานะไฟ200เข้าเรียบร้อยนะครับเป็นไฟ300โวลต์แล้วนะครับสวิตชิ่งน่าจะไม่ผลิตไฟออกไปนะครับน่าจะ IC ตัวนี้แหละมีปัญหาก็งานเข้าแล้วครับคราวนี้เราจะทำยังไงคราวนี้เพราะว่าผมไม่รู้จักเบอร์ IC เขาเลยเดี๋ยวลองเปิดอีกรอบนึงนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วไฟไม่เข้าเลยไฟไม่ออกเลยนะครับไฟเข้าไหมเนี่ยครับไฟ300โวลต์เข้าเรียบร้อยนะครับน่าจะเข้าระบบสวิตชิ่งแล้วแต่ว่าสวิตชิ่งไม่ส่งไฟออกมานะครับเราคงต้องมาไล่วงจรกันนะครับว่าจะสามารถใช้ IC เบอร์ไหนได้นะครับก็คงต้องถอดบัตรรีขา IC ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ลองไล่ดูกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวต้องไล่ขา IC ดูนะครับแต่ก่อนไล่ก็เราก็ต้องคลายประจุตรงนี้ก่อนเพราะว่าภาคใจไฟไม่ทำงานนะครับแต่ว่าเขาก็มีตัวน้ำตาลมีอะไรของเขาก็จะค่อยๆคลายลงไปเองนะครับก็ยังไม่ทันใจเราก็ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะโอเคก็คงต้องไล่ IC ดูนะครับดูใกล้ๆกันนะครับก็เป็น IC ชนิด8ขานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าขาไหนเป็นขาไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวต้องไล่เทียบดูนะครับว่าเราพอจะเอาสายเอาเบอร์ไหนใส่ได้บ้างหรือว่าน่าจะเป็นเบอร์ไหนได้นะครับโอเคเดี๋ยวต้องขอเวลาไล่ดูก่อนนะครับโอเคครับเรามาต่อกันนะครับหลังจากที่ไล่หาวงจรอยู่สักพักหนึ่งนะครับหาวงจรแล้วก็หาเบอร์ IC นะครับก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนะครับโทรถามเพื่อนครับเพื่อนเขาบอกว่า xy 3018 fb ผมก็เลยลองเปิดใน Google ดูนะครับไม่เจอ Data Sheet นะแต่ก็เจอวงจรนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่อนุเคราะห์มานะเขาบอกว่าเป็น IC รุ่นใหม่ครับที่เจอมา 2-3 เครื่องแล้วล่ะส่วนมาก IC ตัวนี้ถ้าภาคใช้ไฟไม่จ่ายไม่อะไร IC ตัวนี้ก็จะเสียนะครับก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วงจรกันดูหน่อยนะครับดูวงจรกันหน่อยนะก็ตัวนี้นะครับเป็นวงจรสวิตชิ่งของเขานะครับน่าจะมาจากนี่แหละเจ้าของเขาประสานนี่เลยนะครับก็เริ่มต้นจากไฟ300โวลต์นะครับที่ผ่านเจ้าตัวไดโอดบิดแล้วก็ไดโอดบิดแล้วก็คาปาซิเตอร์ตรงนี้มาก็จะมาอยู่ที่หลักเซอร์วิสนะครับหลักเซอร์วิสก็ลายวงจรเข้าหลักเซอร์วิสก็ระเบิดไปนะน่าจะที่บอกว่าถูกน้ำช็อตแล้วก็ถูกน้ำแล้วก็ช็อตน่าจะระเบิดอย่างรุนแรงนะครับแล้วคราวนี้ตัวนี้น่าจะไม่เหลือด้วยนะครับน่าจะไม่รอดนะแล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆด้วยซึ่งเราจะต้องทำการตรวจวัดกันนะครับก็ก่อนตรวจวัดก็ดูวงจรนะครับไฟ300โวลต์นะครับจะวิ่งมา
จากคาปาซิเตอร์นะเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับหลังจากที่ผ่านไฟ220โวลต์ผ่านวงจรบิดเรกติฟายผ่านคาปาซิเตอร์นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้300โวลต์นะครับก็จะประมาณนี้เป็นหลักเซอร์วิสนะเจ้าตัวไฟ300โวลต์เนี่ยก็จะแยกไป2ทางนะครับทางที่1ก็คือทางหลักของเขาเลยนะเมนหลักของเขาเนี่ยจะวิ่งมาที่หม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับก็จะเป็นหม้อแปลงตัวนี้นะหม้อแปลงสวิตชิ่งจากนั้นก็จะวิ่งมาที่ขา5 6 7 8ของ IC ก็คือด้านนี้เลย5 6 7 8นะครับถ้าเราวัดดูนะครับถ้าเราวัดดูนะได้โอห์มปี๊ดนะตรงนี้คือไฟบวกนะครับตรงนี้คือไฟบวกนะเขาก็จะวิ่งมาที่ผ่านหม้อแปลงนะครับแล้วก็มาที่ขานี้ซึ่งเราวัดแล้วก็จะปี๊ดยาวอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะก็เขาวิ่งตรงมาเลยครับเนี่ยออกมาตรงนี้เลยจากนั้นก็จะวิ่งไปที่ไดโอดตัวนี้ไดโอดตัวนี้เป็นวงจรสแนปเปอร์ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มีคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็มีไดโอดอีกตัวหนึ่งไดโอดตัวนี้ก็จะเป็นไฟเสริมเขาเรียกว่าไฟเสริมนะ AUX นะครับ auxiliary อะไรประมาณนี้นะถ้าผมแปลไม่ผิดนะคราวนี้พอมีไฟวิ่งเข้ามา300โวลต์นะครับ300โวลต์วิ่งมาที่IC ตัวนี้แล้ว5 6 7 8 IC ตัวนี้นะครับข้างในก็น่าจะเป็น MOSFET นะเป็น power MOSFET เล็กๆที่เขาฝังเข้าไปข้างในนะครับส่วนด้านนี้ครับด้านนี้การที่ IC จะทำงานได้เนี่ยจะต้องมีแรงดันไฟ300โวลต์ชุดที่2นะครับอันนี้เมนวิ่งมาทางนี้นะเส้นที่1นะเส้นที่2เส้นที่2จะผ่านตัวต้านทาน2ตัว 2.4 เมกนะครับ 2.4 เมกตรงนี้ถ้าเรียกกันตามศัพท์ทางช่างของเรานี่เขาจะเรียกว่าเป็น R start นะครับเป็นประมาณนี้นะ R start ก็ไล่ดูก็น่าจะเป็นตัวนี้2ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดที่ขา2ครับจะต้องได้ไฟอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เพราะว่าขนาดความต้านทานนี่2เมกนะครับ2เมกก็น่าจะประมาณ10กว่าโวลต์หรือ100โวลต์หรือ10กว่าโวลต์ก็ประมาณนี้น่าจะเป็น10กว่าโวลต์นะครับอาจจะเป็นไปได้นะคือต้องมีแรงดันนะครับต้องมีแรงดันนะจากนั้นเมื่อมีแรงดันเข้ามาแล้วเนี่ยไฟวิ่งผ่านหม้อแปลงมาตรงนี้มารอแล้วครับตรงนี้เป็นสวิตช์นะสวิตชิ่งถ้ามีการกระตุ้นหรือว่าการสตาร์ทนะครับสตาร์ทปึ้งมาเนี่ย IC ตัวนี้ก็จะเริ่มทำงานครับพอเริ่มทำงานเขาจะส่งแรงดันพันออกมาส่งแรงดันออกมาด้านนี้นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าขดลวดไฟเสริมนี่ก็น่าจะทำงานไปพร้อมๆกันกับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้กระแสวิ่งได้เนี่ยแรงดันวิ่งลงได้ครบวงจรเลยตัวนี้ก็น่าจะทำงานไปด้วยขดนี้ก็จะมีไฟไปด้วยนะครับพอเขาวิ่งมาด้านนี้นะครับก็จะจ่ายไฟสบตามนี้เลยนะจ่ายไฟ15โวลต์ออกมาแล้วจ่ายไฟเขาก็ลดทอนแรงดันลงไปนะครับแต่ในวงจรนี้ผมมองไม่เห็นว่าเขาป้อนกลับยังไงนะไม่มีวงจรป้อนกลับนะครับก็วงจรป้อนกลับนี่อยู่ที่ถ้าดูจากขานี้น่าจะเป็นขาที่3นะครับขา3ขา4แถวเนี้ยเป็นวงจรป้อนกลับก็โอเคตรงนี้เราไม่เข้าใจว่าระบบการป้อนกลับของเขาเป็นยังไงอาจจะอยู่ในส่วนนี้แหละนะครับส่วนจากไอ้ตรงนี้วิ่งมาด้านนี้นะครับป้อนกลับบอกให้วงจรรับรู้นะครับเมื่อวงจรทำงานได้เมื่อ IC ทำงานได้นี่ไอ้ขดลวดตรงนี้ก็จะทำงานได้เต็มที่ขึ้นครับไอ้หม้อแปลงขดนี้นะก็จะจ่ายแรงดันเสริมออกมาครับเสริมลงมาให้ IC ทำงานได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับแล้วก็ชุดนี้อาจจะรายงานกระแสรายงานแรงดันกลับมานะครับควบคุมกระแสควบคุมแรงดันในส่วนตรงนี้นะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ตรวจสอบด้วยการวัดที่แรงดันที่ขา2มีไหมนะครับถ้าแรงดันไม่มีนะครับ IC ตัวนี้ก็ทำงานไม่ได้ครับ1แรงดันไม่มีเพราะ R ขาดแล้วถ้าเราต่อ R เข้าไปแล้วเนี่ย IC จะระเบิดไหมจะช็อตไหมเราก็ไม่แน่ใจนะครับก็เราต้องเปลี่ยนจากตัวที่เราหาได้ก่อนก็คืออาจจะต้องเช็ค R start เขาเรียกว่าแรงดันที่ R start ตรงนี้ว่ามีไหมจุดนี้กับจุดนี้ก็จุดเดียวกันนะครับประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราลองดูครับคราวนี้อยู่ตรงไหนคราวนี้ลองดูครับอยู่ในส่วนนี้นะครับเนี่ยนะประมาณค่า245นะครับ245นะก็คือประมาณ 2.4 เมกนะครับเราลองวัดดูเราก็จะเทียบกราวกับตัวนี้คือกราวนะครับตัวนี้คือกราวนะตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นบวกแล้วก็เป็นบวกปั๊บแรงดันถ้าต่อตรงนี่เขาก็จะต่อผ่าน R นะครับผ่าน R ตัวนี้มาเนี่ยผ่าน R มานะครับผ่านมาแล้วนะผ่านมาด้านนี้นะครับผ่านมาด้านนี้
ผ่านมาด้านนี้แล้วก็เข้าขาที่2ขาที่2ก็น่าจะผ่าน R พวกนี้นะครับอันนี้กราวครับอันนี้กราวนะขาที่ถ้าดูจากรูปวงจรนี่ขาที่1เขาเป็นกราวเนี่ยกราวไฟสูงนะไอตัวสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ก็ลองเช็คดูนะครับอันนี้คือกราวแน่นอน 100% แล้วก็เช็คขาที่1ดูว่าไอซีเขาตรงเบอร์กันไหมเนี่ยครับปี๊ดยาวเลยอันนี้ขาที่1เป็นกราวนะครับลองเปิดไฟดูเลยนะครับลองเช็คดูเลยนะเป็นยังไงเราก็ต่อผ่านปลั๊กกันระเบิดของเรานะครับ3 2 1เปิดแล้วนะลองเช็คไฟครับไฟตรงนี้ไฟเข้าไหมแรงดันเข้าที่326โวลต์นะไฟเมนหลักนะครับวิ่งมาผ่านหม้อแปลงแล้วก็เข้าที่ขานี้นะครับขา5 6 7 8นะครับ5 6 7 8ทั้งขาทั้งหมดเนี่ยก็คือรับไฟแล้วนะครับรับไฟแล้วนะจากนั้นครับเราก็เช็คขาที่2สตาร์ทขาที่2จิ้มลงไปเลยมีไหมไม่มีนะครับไม่มีเลยเป็น0โวลต์เลยนะเป็น0โวลต์เลยมาจากตัวไหนมาจากตัวนี้ครับมาจากตัวนี้นะมาจากตัวนี้ปั๊บเนี่ยมาจากตัวนี้ข้ามอันนี้เป็น0ข้ามมาฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้ได้147โอห์มตัวนี้ครับข้ามฝั่งนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยได้300เนี่ย300กว่าโอห์ม300กว่าโวลต์นะผ่านมาได้146โวลต์นะครับผ่าน R ตัวนี้ไหมไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะเราต้องตรวจสอบ R ชุดนี้ครับเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย R start แรงดันสตาร์ทไม่มีมาที่ IC ขาที่2นะครับ IC ก็ทำงานไม่ได้โวลต์ที่ออกด้านนี้ก็ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นปิดเลยเช็ค R start 2ตัวนี้นะครับการเช็ค R start นี่ถ้าวิธีที่ชัวร์ที่สุดเราก็ต้องบัดกรีออกมานะครับหรือจะวัดคอมนะครับหรือจะวัดคอมนะแต่อันดับแรกเนี่ยเราเคลียร์ไฟก่อนนะไฟ300โวลต์นะครับเนี่ยสว่างขนาดนี้เลยนะลองดูครับเอาให้หมดเลยนะ1เคลียร์แล้วมิเตอร์เข็มใครใช้มิเตอร์เข็มก็จะได้ไม่ระเบิดไม่พังนะครับเราก็จะไม่เป็นอันตรายนะลองวัดดูครับตัวต้านทานค่าเท่าไหร่247นะตัวต้านทานค่า247ก็ประมาณ 2.4 เมกนะครับก็ตรงเอกสารอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับเราลองวัดเลยนะครับความต้านทานผมได้อยู่ที่0อยู่ที่ประมาณ1สายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ0.7 โอห์มนะวัดตรงนี้เลยครับได้ไหมวัดไม่ขึ้นนะครับเนี่ยวัดไม่ขึ้นเลยนะน่าจะขาดนะแล้วก็ตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็วัดไม่ขึ้นครับมีปัญหาเหมือนกันแต่แรงดันโผล่มาได้ยังไงอันนี้ในวงจรครับเขาก็อาจจะมีมาเนี่ยตัวนี้4โอห์ม7ก็คือน่าจะประมาณ 4.7 โอห์มได้ประมาณ 5.5 โอห์มก็ถือว่าไม่แปลกครับเพราะในวงจรอาจจะไม่ตรงแต่ก็ถือว่ามีความต้านทานอยู่ตัวนี้100ก็คือ10โอห์มนะครับ10โอห์มนะ10โอห์มก็ได้ประมาณ10โอห์มประมาณนี้ตัวนี้อาจจะยืดหน่อยหรืออาจจะอะไรสักอย่างก็ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลอะไรมากตัวนี้แต่ตัวนี้ครับ2ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะไดโอดตัวนี้น่าจะเป็นไดโอดชุดไฟเสริมครับที่วิ่งมาจากหม้อแปลงแล้วก็เสริมเข้ามาที่ขาที่2ก็โอเคเดี๋ยวเช็ค R 2ตัวนี้ R start ครับว่ามีปัญหาอะไรไหมเราก็เปลี่ยน R เปลี่ยนเสร็จถ้ายังไม่ได้หรือระเบิดก็คือ IC ตัวนี้เสียหายไปด้วยนะครับโอเคครับหลังจากที่ตรวจสอบตัวต้านทานเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าตัวต้านทาน2ตัวนี้นะครับไม่ขาดอะไรนะแต่ทำไมเหตุผลว่าทำไมวัดตรงนี้แรงดันตรงนี้ได้0โวลต์ครับผมไปซื้อ IC ตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวใหม่นะด้านขวามือนะครับอันนี้ตัวเก่าด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ถึงบางอ้อแล้วนะครับก็ใช้วิธีการแบบลูกทุ่งหน่อยก็คืออยากรู้ว่า IC 2ตัวเนี้ยความต้านทานจะเท่ากันไหมถ้า IC ความต้านทานไม่เท่ากันก็เป็นไปได้ว่าตัวใหม่ที่เราซื้อมานี่ใช้งานได้ครับส่วนตัวเก่าเสียอะไรประมาณนี้นะก็ขา1กับขา2นะครับขา1เป็นกราวนะวัดความต้านทานธรรมดา1กับ2ได้64โอห์มแรงดันเข้าขา2เป็นขาสตาร์ทครับแสดงว่าความต้านทานตัวนี้ต่ำมากนะครับต่ำมากจนแรงดันเนี่ยไหลลงกราวนะครับไหลลงขา1ก็เลยวัดได้0โวลต์ประมาณนี้นะความต้านทานเขามีน้อยนะครับส่วนขา1ขา3ขา1ขา4นี่ได้ 2.6 เมกะโอห์มนะเมกะโอห์มนะครับขา1ถึงขา5นี่ได้0.93 เมกะโอห์มนะครับ
ขา1กับขา5ถึง8นะได้เท่านี้นะครับส่วนตัวใหม่ครับตัวใหม่ขา1ขา2นี่ความต้านทานเขาสูงมาก 2.9 เมกเพราะฉะนั้นถ้าใส่ IC ตัวใหม่เข้าไปนี่แรงดันที่ขา2น่าจะต้องมีนะครับจะไม่ไหลลงกราวนะอันนี้เขาถูกดึงลงกราวขา1เป็นกราวนะนอกนั้นก็ตามนี้เลยนะครับ 3.1 เมก 3.1 เมก 12 เมกนะครับเดี๋ยวผมใส่ IC ตัวใหม่เข้าไปนะครับโอเคนะโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้ง IC เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็วัดความต้านทานแล้วนะมีความแตกต่างกันนะครับตรงนี้แรงดันนะครับแรงดันที่มาจากอาร์สตาร์ชุดนี้นะครับน่าจะถูกขาที่1นะครับซึ่งเป็นกราวนะถูกดึงลงกราวไปไฟก็เลยหายไปเลยนะครับไฟก็เลยหายไปเลยนะคราวนี้ติดตั้งแล้วนะครับจุดที่เราจะทำการวัดตรงนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแรงดัน24โวลต์ที่ออกไปที่พัดลมนะครับตรงนี้ก็ออกไปที่คอนโทรลนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นกราวตรงไหนเป็นบวกตรงไหนเป็นลบนะครับโอเคลองดูเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะไม่มีระเบิดอะไรนะครับก็วัดที่เอาพุทเลยนะครับตรงไหนเป็นบวกเป็นลบไม่รู้นะใส่เข้าไปเลยก่อนนะครับได้ 23.52 นะครับก็ตามที่สันนิษฐานนะก็แสดงว่าสวิตชิ่งเราทำงานได้นะครับส่วนมากก็เสียที่ IC ตัวนี้นะเราลองวัดเอาพุทตรงนี้ครับตรงนี้ได้15โวลต์ 15.30 ตรงนี้ล่ะแต่ละตัวผมก็ไม่รู้นะก็น่าจะได้แล้วตรงนี้24โวลต์นะครับไฟ23โวลต์ก็ประมาณไฟ24นั่นแหละครับประมาณนั้นนะโอเคมีจุดหนึ่งตรงนี้ก็คือ15โวลต์นะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อคอนโทรลใช้งานอะไรต่างๆนี่ก็อาจจะใช้งานได้หรือใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องว่ากันต่อไปตามจุดตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราลองวัดแรงดันตรงนี้ดูนะครับเมื่อกี้เราวัดได้0โวลต์นะขาที่1เป็นกราวขาที่2ครับจุดนี้นะจุดนี้ผมวัดได้เมื่อกี้เราวัดได้140กว่าโวลต์นะครับตรงนี้ได้152โวลต์ข้ามมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เหลือ13โวลต์แสดงว่าไฟเลี้ยง VCC ที่ผ่านมาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือไฟเสริมนะครับจุดนี้คือไฟเสริมนะที่เป็น AUX ประมาณนี้นะเป็นแรงดันเสริมเข้ามาถ้าเป็นสวิตชิ่งลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนมากก็จะมีแรงดันไฟชุดที่2ชุดที่1เนี่ยเขาก็จะมาจากไฟสตาร์ทก่อนจากนั้นเมื่อทำงานได้เต็มที่แล้วแรงดันตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเพิ่มเสริมเข้ามานะเนี่ย13โวลต์แสดงว่าขาที่2นี่จะมีแรงดันอยู่ที่13โวลต์โดยเฉลี่ยนะครับ13 14 15 16ถึง18โวลต์ก็จะประมาณนี้นะครับขาในอีกขาที่4นะครับขาที่4ได้เท่ากับเท่าไหร่ต้องใช้กล้องหน่อยนะครับขา3ขา4อาจจะเป็นพวกฟีดแบ็กพวกป้อนกลับนะครับขาที่3วัดตรงนี้นะครับขาที่3ได้ 0.01 ขาที่4ครับขาที่4ก็ประมาณ0โวลต์นะครับขาที่3วัดตรงไปประมาณนี้ได้ประมาณ0โวลต์นะครับก็แล้วแต่กระบวนการของเขาเราก็วัดเก็บไว้เท่านั้นเองนะครับวัดเก็บแรงดันไว้เพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ยบางที IC ทำงานได้แต่ทำไมไม่ออกเราก็ต้องไปวิเคราะห์ตัวอื่นเราก็เก็บแรงดันตรงนี้ไว้นะครับขาที่1เป็น0นะเป็นกราวนะครับลองดูนะขาที่2ครับขาที่2เป็นไฟ VCC 13โวลต์ขาที่3นะครับคิดว่าน่าจะเป็นฟีดแบ็กนะครับพวกนี้นะ 0.01 นะครับเป็นมิลลิโวลต์ได้เท่าไหร่ได้อยู่ที่ประมาณ60 60-70 มิลลิโวลต์ขึ้นลงนะครับตรงนี้น่าจะเป็นฟีดแบ็กนะขาที่4ครับขาที่4ก็ได้อยู่ประมาณสัก2-3 มิลลิโวลต์ประมาณนี้ก็เก็บข้อมูลไว้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับขาสุดท้ายขาด้านนี้เป็นไฟ300โวลต์อยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะเรียบร้อยนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับหลังจากที่ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลุ้นในที่นี้คือไม่ใช่ว่าลุ้นว่าฟากฉายไฟจะทำงานได้ไหมนะครับผมจะลุ้นว่า IGBT จะระเบิดไหมเพราะว่าวัดดูแล้วก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับไม่ได้ช็อตนะแต่อาจจะระเบิดได้นะครับเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับรุ่นลักษณะอย่างเงี้ยเวลาเราเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรก็บางครั้งก็ระเบิดอยากจะระเบิดก็ระเบิดนะครับลองดูครับคราวนี้ก็ไปด้วยกันนะจะได้ยินเสียงไหมผมก็ลุ้นไปด้วยกันรวมกันนะครับ
ลองดูครับ1 2 3ไม่ติดนะครับไม่ติดนะต้องดูสวิตช์แล้วครับว่าสวิตช์มีปัญหาอะไรไหมเพราะผมต่อตรงแรงดันไฟก็เข้าเรียบร้อยนะโอเคครับสวิตช์เสียครับอันนี้สวิตช์ตัวเดิมนะเสียไปข้างหนึ่งนะครับผมก็ลุ้นอยู่นึกว่าเสียบแล้วก็เงียบนะครับเนี่ยด้านนี้เสียครับเนี่ยนะใช้ได้ด้านหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้เปลี่ยนนะครับลองดูนะเป็นยังไงก็0 กับ 1นะครับเราทดสอบสวิตช์ก็ง่ายๆครับลายแล้วนิวตันจะมาต่อเข้าตรงนี้นะครับลองดูนะต่อแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งโอเคนะครับปิดสวิตช์ปิดแล้วต้องไม่ต่อนะครับต้องไม่ดังนะเนี่ยต้องไม่ดังอะไรเลยเปิดนะครับโอเคใช้ได้อันนี้เปิดไว้เรียบร้อยนะครับเอาไว้งี้ก่อนเพื่อระเบิดครับเพื่อระเบิดก็ได้แกะเอาใหม่จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับโอ้แกะยากลุ้นครับลุ้นรอบที่2คราวนี้ผมกั้นหายใจไปแล้ว1 รอบนะครับผมกลัวมันระเบิดครับไอชุดนี้ผมไม่ค่อยไว้ใจมากลองดูนะครับ3 2 1ติดแล้วครับติดแล้วปิดก่อนนะแล้วก็มาลุ้นว่าจะระเบิดตอนไหนนะครับติดแล้วนะติดเสร็จแล้วก็ผลักเข้าไปเลยดีกว่าเวลาผลักเข้าก็อย่างนี้เลยครับปึ๊ดเรียบร้อยอย่างนี้เลยครับง่ายนะดึงจอขึ้นหน่อยหนึ่งอันนี้มีปุ่มอะไรบ้างอันนี้ปรับอะไรอันนี้แรงดันอันนี้กระแสนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปรับความเร็วลวดตรงนี้ด้วยนะครับประมาณนี้นะแล้วยังไงคราวนี้ตรงนี้กดเลือกนะกดเลือก MMA กับพวกติ๊กพวกฟักปออะไรต่างๆนะครับผมใช้ไม่เป็นนะผมใช้ไม่เป็นต้องขออภัยด้วยแต่ว่าพอซ่อมดูได้ประมาณนั้นนะครับลองดูครับไฟจะติดไหมจะติดหรือจะระเบิดโอเคเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะอะไรยังไงติดแล้วเป็นมิกนะครับเป็นมิกนะเป็นมิกน่าจะมีสวิตช์ต่อตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับให้กดลวดทำงานนะทำแล้วทำไหมโอเคไม่รู้เหมือนกันลองกดดูกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับบางทีมันชอบระเบิดตุ๊บอะไรประมาณนี้นะกดเป็นโหมดครับผมกดเป็นโหมดมาเป็น MMA MMA ผมทำไมไม่ติดผมต้องทำอะไรต่อไหมนี่มีไฟออกนะครับหรือต้องช็อตตรงนี้ด้วยหรือเปล่าน่าจะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับมาลองกันใหม่อีกสักรอบนะครับเมื่อกี้พลิกไปพลิกมานะครับเจ้าสายตัวนี้หลุดนะซึ่งสายตัวนี้น่าจะเป็นวิ่งเข้ามาที่หม้อแปลงตัวนี้เหลืองเล็กๆตรงนี้นะครับน่าจะเป็นสายสัญญาณพันนะผมเดานะหรือสายอะไรก็ไม่รู้นะครับเกี่ยวกับพวกสัญญาณนี่แหละลองดูครับคราวนี้ได้ระเบิดไหมคราวนี้ลองดูนะจะเป็นยังไงเปิดนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วเป็นยังไงติดแล้วครับไฟติดแล้วสายหลุดจริงๆนะครับสายหลุดนะเนี่ยสายตัวนี้หลุดนะครับ MMA ใช้งานได้นะครับหลอดไฟติดนะเปิดมาโหมดอื่นนะครับโหมดอื่นก็
ไม่แน่ใจมีกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บติ๊กนะเป็นระบบติ๊กหรือเปล่าเนี่ยไปที่มิกครับไปที่มิกนี่น่าจะกดอันนี้ไหมกดสวิตช์นี่ครับกดสวิตช์นะนี่ครับเนี่ยทำงานได้แล้วนะก็โอเคครับถือว่าสมบูรณ์แล้วใช้งานได้นะครับเนี่ยระบบมิกนะกดปื๊ดแดงนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะประกอบส่งนะครับ